ยินดีต้อนรับเข้าสู่แฟกต์ about แองจี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนแองจี้นะคะชื่อนางสาวพันธิลาอุ๋ยรันค่ะชื่อเล่นหนูก็จะมาจากหนูมีพี่สาวชื่อพิงกี้พ่อแม่ก็อยากให้คล้องกับกี้กี้ก็ต้องเป็นแองจี้ค่ะก็เลยชื่อว่าแองจี้ค่ะตอนนี้มีพี่น้อง3คนค่ะมีพี่ชื่อพิงกี้แล้วก็น้องสาวคนเล็กสุดชื่อวาเลนค่ะชื่อจริงมาจากคุณพ่อตั้งให้ค่ะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตั้งมาจากอะไรเกิดวันที่17เมษายนค่ะ2550ค่ะอายุ18ค่ะรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งขึ้นป.1 เองค่ะไม่นานนี้คือรู้สึกว่าแบบเหมือนยังสนุกกับวัยนั้นอยู่แล้วก็เพิ่งมาเริ่มจริงจังกับชีวิตก็คือตอนนี้ค่ะก็อย่างแรกเลยคือเมื่อก่อนหนูจะมีแบบว่างานเข้าค่ะแบบว่าเพราะว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็จะแบ่งเวลาอ่านหนังสือกับการทำงานค่อนข้างที่จะแบบสับสนหนูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขียนเป็นแพลนเนอร์ดีกว่าก็เลยเขียนเป็นแพลนเนอร์ก็รู้สึกว่าโอเคชีวิตแบบค่อนข้างที่จะจัดการได้ดีกว่าเมื่อก่อนราชวินิตนนทบุรีค่ะก็ตอนที่จบมารู้สึกว่าเหมือนเพิ่งได้ทำความรู้จักกับเพื่อนตอนม.4 แบบไม่นานแล้วก็มาสนิทกันตอนม.6 ก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวมากแบบบ่นทุกวันว่าไม่อยากไปเรียนแต่พอไปเรียนจริงก็สนุกแล้วก็วนลูปแบบเนี้ยคือเวลาผ่านไปไวแล้วก็เพื่อนทุกคนก็น่ารักมากแล้วก็อยากใช้ชีวิตอย่างนั้นต่อแต่ก็ยังไงทุกคนก็ต้องแยกย้ายไปเติบโตกันอยู่แล้วหนูก็เลยแบบให้กำลังใจแบบเบื้องหลังเขาดีกว่าเหมือนที่หนูมีเพื่อนเป็นกำลังใจอยู่เบื้องหลังอยู่ตอนนี้ปกติมีเพื่อนเยอะค่ะแต่ว่าไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มแต่ว่าหนูจะสนิทเป็นแบบรายบุคคลรายกลุ่มแบบไม่ได้เข้าไปในกลุ่มนั้นแต่ว่าสนิทกันทั้งกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะถ้ากลุ่มที่หนูสนิทที่สุดก็คือกลุ่มจะมี4คนค่ะหนูจะสนิทกับคนนั้น1คนมากๆที่สุดก็ฟิวในกลุ่มนี้ก็คือแบบว่าปัญญาอ่อนไร้สาระไม่ทำอะไรวันๆถ่ายรูปอย่างเดียว มีเพื่อนคนนึงแบบว่าที่หนูแบบรู้มุมกันแบบรู้ใจกันมากที่สุดก็จะพากันไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกเพื่อนคนนึงก็จะออกแนวเรียนเก่งแล้วก็อีกคนนึงก็จะสายเกมเมอร์ก็เลยเข้ากันได้ดีแต่ว่าคือนิสัยที่ทุกคนเป็นก็คือปัญญาอ่อนค่ะไม่ใช่หนูค่ะแต่ว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มแต่ว่าก็เล่นด้วยกันได้ค่ะหนูก็เล่นได้หมดเคยมีจริงจังช่วงหนึ่งค่ะเคยคิดจะลงแข่งคือเกม RV ค่ะแล้วหนูแบบชอบเล่นมากหนูเติมเกมนี้เยอะมากๆแล้วก็เคยเล่นจนแบบว่าคือในเกมมันจะมีให้ติดอันดับเม็ดว่าเนี่ยถ้าเราติดเม็ดนี้คือระดับจังหวัดระดับประเทศระดับโลกอะไรเงี้ยหนูติดมาเป็นจังหวัดแล้วก็เคยคิดจะลงแข่งกับรุ่นพี่แต่ว่าตรงนั้นมีงานจากอินฟูเข้ามาเยอะพอดีหนูก็เลยบอกว่าคงไม่ได้แข่งแล้วก็เลยยกเลิกไปตอนนี้ก็อยากเล่นอยู่ค่ะแต่ว่าก็คงไม่ได้เล่นแบบบ้าสนั่นแบบเมื่อก่อนแล้วคือถ้าหนูจริงจังคือไม่ได้นอนเลยนั่งปั่นแรงทั้งคืนตอนนี้เกมที่อยู่ในโทรศัพท์ก็คือมันจะเป็นเกมแบบฝึกคำศัพท์ไม่ได้เล่นเกมจริงจังแบบนั้นแล้วเพราะว่าไม่มีเวลาเล่นด้วยถ้าว่างๆแบบบ่อยที่สุดช่วงนี้ก็คือหนูจะดูซีรีส์ค่ะตอนนี้หนูชอบวีฮีโร่ค่ะนักเรียนดีเดือดแล้วก็ชอบเรื่องก๊อบลินค่ะแล้วก็ต้มไม่หวานทุกคนน่าจะรู้จัก เป็นคนบ้าซีรีส์เลยค่ะหนูเป็นข้างเลยข้างซีรีส์แบบว่าถ้าดูเสร็จหนูจะแบบไปฟังเพลงจากซีรีส์นั้นต่อแล้วก็เซฟเอามาเข้าค้างเพลย์ลิสต์แล้วก็ฟังซ้ำๆวนๆหนูจริงๆหนูชอบหมดเลยหนูดูได้หมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นดูบ่อยที่สุดก็คือจะเป็นแบบดราม่าค่ะแล้วก็ต่อสู้ช่วงแบบว่าก่อนเรื่องที่มันแบบเราคิดไว้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าพีคก็คือเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบที่เราไม่ได้คิดไว้มันก็จะแบบเฮ้ยอะไรวะเริ่มสนุกแล้วเราก็จะแบบดูต่อเลย เป็นค่ะ16 ตอนจบในภายใน2 วันชอบค่ะชอบมากๆค่ะหนูจะชอบฟังเพลงแบบว่าลื่นๆค่ะแบบว่าแนวแจ๊สป๊อปอะไรเงี้ยฟังวนได้หมดเลยแรปหนูก็ฟังได้ถ้าฟังบ่อยก็คือพวกแจ๊สค่ะช่วงนี้หนูชอบกินเป็นชีวิตจิตใจแบบว่าปากจะว่างไม่ได้เลยอยู่บ้านก็จะแบบเอื้อมมือแบบจับมีขนมอะไรกินมาถ้าจับได้ก็เอาหยิบเข้าปากเลย หนูชอบกินขนมมากกว่าจุกจิกค่ะแล้วก็ถ้าเป็นข้าวหนูจะไม่กินข้าวหนูจะกินเส้นใช่หนูชอบกินเส้นมาก3 มื้อได้ค่ะไม่เบื่อเลยแต่ถ้าเป็นข้าวมื้อเดียวหนูก็เบื่อแล้ว
อาจิบังค่ะราเมงต้มยำกุ้งกินค่ะกินเผ็ดมาก20 เม็ดหนูก็กินได้ราเมงต้มตำค่ะแล้วก็มาม่าอันไหนก็ได้ค่ะยี่ห้อไหนก็ได้มาม่าแบบหนูชอบแบบซัมยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะซองสีชมพูทำได้ค่ะแต่ว่าไข่ดาวไข่เจียวมาม่าของหวานนะคะถ้าหนูชอบลอดช่องด้วยอร่อยลอดช่องวัดเจดค่ะ ถ้าอากาศไม่ร้อนหนูจะชอบไปข้างนอกค่ะแต่ว่าถ้าอากาศร้อนก็จะนอนตากแอร์อยู่บ้านมันจะมีช่วงหนึ่งที่หนาวช่วงเกือบเดือนธันวาหนูชอบช่วงนั้นค่ะอยากไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะเมืองมันน่าอยู่มากหนูชอบแล้วก็เคยดูแบบว่าบล็อกเขาถ่ายวล็อกอะค่ะหนูดูเขาทุกคลิปเลยเขาเรียนอยู่ที่นั่นแล้วหนูแบบชอบมาก เลือกอัตตาแล้วกันเพราะว่ารุ่นเดียวกันค่ะแล้วก็ช่วงนี้คุยกันบ่อยด้วยเริ่มสนิทกันอัตตาแบบขำตลอดเวลาเลยค่ะแบบพูดอะไรก็ขำบางครั้งแบบไปก็เป็นอะไรก็เลยแบบโอเคอยู่ด้วยแล้วแบบมันฮามก็แบบอยากอยู่ด้วยตั้งแต่เจออัตตาก็คุยมาตลอดเลยก่อนหน้าที่คุยก็ทักกันปกติแบบชมกันรีพลายสตอรี่ว่าน่ารักแต่ช่วงนี้ก็จะแบบว่ามีอะไรก็จะบอกกันหมดเลยค่ะแบบคืออยู่ๆอัตตาก็จะแบบพูดอะไรขึ้นมาแล้วก็จะขำเองแล้วหนูก็แบบเอ็นดูอะค่ะแบบน่ารัก แล้วก็ตลกเขาพี่เบิ้ลเหมือนกันพี่เบิ้ลโตสุดจากที่หนูดูมาเขาดูเป็นคนที่พึ่งพาได้ค่ะพวกพี่ๆก็พึ่งพาได้หมดเลยแต่ว่าช่วงนี้หนูคุยกับพี่เบิ้ลบ่อยอยู่แล้วก็เคยไลฟ์สดด้วยกันช่วงนี้หนูจะเสร็จแบบการแต่งหน้าก็จะหมกมุ่นเลยแบบถ้าเรายังไม่โอเคกับจุดไหนหนูก็จะไปเสิร์ชว่าทำไงดีแบบกรีดตายังไงให้มันโอเคกรีดแบบไหนแล้วเหมาะกับรูปทรงตาตัวเองหนูก็จะไปเสิร์ชในแอปLemonเองไม่ก็ TikTok หมกมุ่นอยู่แค่2แอปนี้ก็จะไปเสิร์ชไม่ใช่แค่การแต่งหน้าก็มีเครื่องสำอางที่แบบควรใช้น่าใช้หนูก็เสิร์ชทุกวันเลยคอนทัวร์ค่ะอายไลเนอร์ลิปค่ะเสื้อแขนยาวหนูจะติดใส่ตลอดแล้วก็ชอบรองเท้าค่ะจะเป็นรองเท้าที่แบบใหญ่ๆมันจะใส่กับเสื้อผ้าอะไรมันก็จะแบบเท่ๆอะไรเงี้ยค่ะบางลุคมันก็จะน่ารักหน่อยก็แมทได้ง่ายค่ะต่างหูหนูจะแบบเป็นคนที่ชอบเจาะหูมากถึงตันหนูก็จะไปเจาะซ้ำรูเดิมอยากเจาะอีกค่ะตอนนี้มีเจาะไป 4-5 รูค่ะคือส่วนตัวหนูมันจะมี2อย่างที่หนูแบบไปเจาะก็คือเหมือนไปเจาะแล้วมันช่วยลดความเครียด แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากใส่แบบต่างหูเยอะๆชอบสีดำค่ะรู้สึกว่าแมทได้ง่ายกับทุกอย่างค่ะชอบหมาค่ะตอนนี้ก็เลี้ยงหมาคือทั้งชีวิตหนูเลี้ยงหมาไม่เคยหยุดเลยแบบเลี้ยงมาตลอดถึงว่าตัวเก่าจะแบบเสียไปก็จะมีตัวใหม่ขึ้นมาเลยใช่ค่ะเลี้ยงทีละตัวแต่ว่าจะขายไม่ได้เลยตอนนี้มีตัวเดียวค่ะชื่อโมจิค่ะเป็นพันธุ์ไซบีเรียนค่ะตัวมันจะสีดำขาวแล้วแบบหน้ามันจะฟูๆก็เลยตั้งชื่อว่าโมจิเป็นอายุหมาตอนนี้6 ขวบค่ะประมาณ 6-7 ขวบค่ะแต่ว่าถ้าเทียบกับอายุคนก็คือ เป็นรุ่นแบบรุ่นป้าแล้วค่ะ ใช่ค่ะเวลาคนกับหมาไม่เท่ากันหมาหนูเหมือนถังแก๊สค่ะ ก็จริงๆอยากเลี้ยงอีกค่ะแต่ว่าตัวเดียวก็ดื้อไม่ไหวแล้ว เลี้ยงไม่ไหวนี่ค่ะจะเป็นจิ้งจอกเมืองหิมะค่ะเป็นแบบจิ้งจอกหนูชอบหมดเลยมันน่ารักแบบว่าเวลาแบบหนูเคยเห็นคนเลี้ยงแต่ไม่ใช่จิ้งจอกเมืองหิมะค่ะมันแบบขี้เล่นน่ารักแบบติดคนอะไรเงี้ยค่ะน่าจะหมาเพราะว่าหมาก็ไม่ค่อยทำอะไรชอบนอนแล้วก็ชอบเล่น หนูเป็นคนที่แบบว่าถ้าอยู่คนเดียวก็จะแบบบ่นอะไรไปเรื่อยแบบอยู่หน้ากระจกก็จะแบบพูดกับตัวเองอะค่ะแล้วก็บ่นแต่ว่าถ้าอยู่กับคนสนิทก็จะพูดได้พูดมากแต่ว่าถ้าคนที่แบบยังไม่เคยสนิทหรือว่าคือยังไม่ไปเวสนิทหนูก็จะแบบเงียบๆหน่อยไม่ค่อยพูดมากหนูเป็นคนที่คิดมากค่ะแล้วก็เวลามีอะไรหนูจะแบบใส่ใจคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยลักษณะที่แบบอยู่กับหนูแล้วมันจะแบบเห็นชัดแล้วก็จะฮาอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบหนูจะชอบทำตัวบ้าๆบอๆคือแบบว่าไม่ได้ทำตัวแบบตลกแบบตลกคือตลกเลยแบบอยู่ๆก็ไปตลกแต่หนูจะแบบคือจะแบบค่อยๆสนุกเองค่ะแล้วมันก็จะตลกเองของที่ชอบพกโทรศัพท์ค่ะแล้วก็ลิปสติก power bank ค่ะ
ก็ก่อนที่หนูจะเข้ามาหนูก็ชอบดูซีรีส์ปกติด้วยค่ะแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในนั้นอันนี้คือความที่แบบเป็นความฝันอย่างหนึ่งเลยเวลาว่างๆหนูก็จะทำอินฟูค่ะเป็นอินฟูรับงานอะไรค่ะทำมาเรื่อยๆจนจบม.6 ช่วงปิดเทอมก็พี่ใหม่ก็ทักมาช่วงนั้นค่ะแล้วหนูก็แบบตกใจมากว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วก็พี่เขาก็บอกว่าชวนแคสซีรีส์หนูก็แบบตื่นเต้นมากหนูอยากลองเล่นก็เลยตกลงเขาไปแล้วก็ได้เจอพี่ใหม่ค่ะแล้วเขาก็แนะนำอะไรหลายๆอย่างค่ะจนได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ My Media ค่ะก็หนูรู้สึกว่าตอนแรกช่วงแรกหนูก็จะแบบไม่ค่อยชินค่ะแล้วก็ปรับตัวไม่ทันอาจจะแบบเก่งๆกับทุกคนในค่ายบ้างแต่พอมาแบบเริ่มเจอวันที่2หรือว่าวันถัดไปหนูก็รู้สึกว่าโอเคเราแบบพวกพี่เขาใจดีแบบทุกคนคุยได้แบบสบายใจได้เลยหนูก็ได้คุยกับเด็กในค่ายเขาก็แบบว่าน่ารักตลกเฮฮากันทุกคนเลยค่ะตอนนี้ก็มีโปรเจกต์เรื่องแคร์เบลค่ะหนูรับบทเป็นดีดีค่ะได้ลองเล่นเป็นดีดีครั้งแรกแล้วก็เป็นอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยที่หนูได้เล่นก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามผลงานแคร์เบลด้วยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนซัพพอร์ตหนูด้วยนะคะฝากเอ็นดูดีดีด้วยนะคะดีดีมาแล้วค่ะก็สิ่งที่รู้สึกท้าทายสำหรับหนูที่สุดก็คือการเล่นแบบออกแนวร้ายๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นที่แบบทำไม่ได้แต่ว่าบางบทที่ต้องแบบลงเล่นไปแบบลึกๆจริงๆอ่ะอันนี้หนูจะยังไม่ค่อยได้หนูก็จะพัฒนาตรงนี้ไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีที่สุดค่ะแล้วก็จะทำให้ทุกคนที่รอดูภูมิใจแน่นอนค่ะบทดีลี่นะคะคือเป็นบทที่แบบเฟียสมีความแบบเอาแต่ใจดื้อมากๆแล้วก็แบบไม่ฟังใครแบบตัวเองเป็นที่หนึ่งเวอร์แคลร์กับเบลเจอแน่ค่ะก็ฝากทุกคนติดตาม Instagram แล้วก็ X แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ Instagram ของหนูก็คือ ANGIETIIRA ค่ะแล้วก็ X ก็เหมือนชื่อเดียวกับ Instagram เลยค่ะส่วน TikTok หนูชื่อ ANGIONEI ค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะหนูแองจี้ค่ะแล้วนี่คือ Fact About แองจี้ค่ะ